ออกกรดซิตริกและเกลือซิตรเรตไปยังตลาดสหรัฐได้เพิ่มขึ้นครับสนใจข้อมูลเพิ่มเติมสอบถามได้ที่สายด่วนกรมการค้าต่างประเทศ1385ครับรู้รักภาษาไทยโดยความร่วมมือของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาและกรมประชาสัมพันธ์วันนี้เสนอคำว่าเลี้ยงเป็นคำกริยาหมายถึงดูแลเอาใจใส่บำรุงให้เติบโตเช่นพ่อแม่เลี้ยงลูกให้เติบโตเป็นคนดีเขาเลี้ยงกล้วยไม้ได้ดีมากมีดอกใหญ่อยู่ได้นานเป็นเดือนหมายถึงเป็นเจ้ามือจ่ายค่าอาหารเช่นเย็นนี้ไปกินข้าวกันฉันเลี้ยงเองหัวหน้าหมู่บ้านล้มหมูไป2 ตัวเพื่อเลี้ยงแขกในงานแต่งลูกสาวคำว่าเลี้ยงยังผสมเป็นคำว่าเลี้ยงส่งและเลี้ยงชีพเลี้ยงส่งหมายถึงเลี้ยงอาหารเพื่อแสดงความยินดีแก่ผู้ที่จะเดินทางไกลหรือไปทำงานที่อื่นเช่นเขาไปเลี้ยงส่งเพื่อนที่จะเดินทางไปศึกษาต่อต่างประเทศส่วนเลี้ยงชีพหมายถึงทำมาหากินเพื่อให้ชีวิตดำรงอยู่ได้เช่นเขาเลี้ยงชีพด้วยการรับจ้างทำงานที่สุจริตนอกจากนี้เลี้ยงยังหมายถึงประคองไว้ให้ทรงตัวอยู่ได้เช่นนักกายกรรมเลี้ยงตัวให้อยู่บนลวดสลิงและแสดงท่าผาดโผนต่างๆผู้มีคำถามการใช้ภาษาไทยสอบถามได้ที่ www.royin.go.th สำหรับในช่วงที่ 2ติดตามรับฟังการสัมภาษณ์นายกฤษดาบุญราชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรื่องการดำเนินงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรค่ะคนไม่มีความสุจริตคนไม่มีความมั่นคงชอบแต่มักง่ายไม่มีวันจะสร้างสรรค์ประโยชน์ส่วนรวมที่สำคัญอันใดได้ผู้ที่มีความสุจริตและความมุ่งมั่นเท่านั้นจึงจะทำงานสำคัญยิ่งใหญ่ที่เป็นคุณประโยชน์แท้จริงได้สำเร็จพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรนพศักดิ์กุลสุจริตบรรณาธิการข่าวรัชดาตรงดีและสัญลักษณ์เจริญเปี่ยมอ่านจะช็อปทั้งทีก็ต้องให้คุ้มค่าคุ้มราคาและได้ของดีมีคุณภาพแถมมีบริการหลังการขายที่ไว้ใจได้พูดขนาดนี้แล้วคงไม่ต้องบอกนะครับว่าที่ไหนก็ต้องที่งานสหพาณิชย์ช้อปปิ้งเซลล์ 2018 เริ่มแล้ววันนี้ถึง 30 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นยิ่งตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นลด 50% นำของเก่ามาต่อแลกได้ราคาถึง 5,000 บาทและที่สำคัญฟรีค่าแรงติดตั้งและบริการจัดส่งให้คุณอีกด้วยพูดแล้วไปเลยครับสหพาณิชย์สำนักงานใหญ่ติดกับโตโยต้าล้านนาตรงข้ามสวนหลวงล้านนาร9ใครๆก็รู้จักหรือจะไปใกล้ๆบ้านก็ได้นะครับมีอยู่รอบเมืองเชียงใหม่ที่สำคัญสอบถามข้อมูลล่วงหน้าได้สบายๆที่ Facebook สหพาณิชย์นะครับเหตุผลที่ทำให้บุญถาวรเชียงใหม่เป็นอันดับหนึ่งเรื่องทำบ้านโอ้โหมาที่เดียวเนี่ยได้ครบทั้งบ้านเลยครับทั้งกระเบื้องสุขภัณฑ์ห้องน้ำห้องครัวเฟอร์นิเจอร์โคมไฟตกแต่งและบริการออกแบบ3มิติครับเขามีช่างติดตั้งมืออาชีพพร้อมบริการไม่ต้องทำเองค่ะห้องตัวอย่างก็เยอะมากมีสวนสวยใหญ่กลางโชว์รูมมีร้านกาแฟชิลๆด้วยนะคะเหตุผลที่คุณต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองบุญถาวรเชียงใหม่เราคือตัวจริงเรื่องทำบ้านครบวงจรที่ใหญ่และดีที่สุดในภาคเหนือริมถนนซุปเปอร์ไฮเวย์จากแยกดอนจันทร์เพียง5นาทีเปิดให้บริการตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มทุกวันนึกถึงเรื่องทำบ้านต้องนึกถึงบุญถาวรเชียงใหม่เท่านั้นบุญถาวรไอเดียดีๆมีได้ไม่รู้จบขอเชิญร่วมทำบุญงานแขวนโคมบูชาดวงชะตาเพื่อสืบสานตำนานประเพณียี่เป่งและสักการะบูชาโบราณสถานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดบ้านหม้อณควงลานบุญโบราณสถานอันศักดิ์สิทธิ์วัดบ้านหม้อตำบลทุ่งหลวงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ระหว่างวันที่10ถึง22พฤศจิกายน2561นี้ครั้งแรกบนแผ่นดินเมืองพร้าวทางวัดและคณะศรัทธาวัดบ้านหม้อจึงขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนนักศีลนักบุญมาร่วมกันทำบุญเพื่อเป็นพุทธบูชาท
รรมบูชา สังฆบูชา เพื่อสะเดาะเคราะห์ให้แสงประทีปจากโคม ช่วยส่องประกายแสงสว่าง ให้ดำเนินชีวิตเจริญรุ่งเรือง อยู่เย็นเป็นสุขตลอดปี อย่าลืม ขอเชิญร่วมทำบุญทอดกระถินสามัคคีเพื่อสร้างวิหารลงลักปิดทองศิลปะล้านนาประยุกต์ณวัดมงคลเศรษฐีตำบลหนองจอมอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ 22 พฤศจิกายน 2561 เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปในงานพบมหรสพมากมายพร้อมศิลปินรับเชิญวิทูลใจพรหมเฮินฟ้าล้านนาไทยส้มปล่อยสกอยลือน้องกันมหัศจรรย์เพลงเสมาเมืองเมงรายเอกพลมนตรการต้อมติงหนังโจศิวิไลและวงเลมอนแบงค์สนุกสนานและได้บุญอย่างเต็มที่ในวันที่ 22 พฤศจิกายน 2561 งานทอดกฐินณวัดมงคลเศรษฐีตำบลหนองจอมอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่จ้างกินจ้างใจใส่ใจสุขภาพกับสสจ.เจียงใหม่วันนี้เสนอตอนอาหารทอดอาหารทอดถ้าเฮากินฮ้อนๆลำแต่เจ้าแต่ต้องมีสติในการเลือกซื้อของทอดตัวนะสังเกตพอก้อยง่ายๆน้ำมันตี้ใจทอดนี่แหละเจ้าถ้าจ๋าว่ามีสีดำขึ้นเลยเหม็นไหม้มีควันจุ้งตอนทอดก็ว่าเกิดเป็นฟองเบาข้นหนืดผิดปกติเลิกซื้อเลยดีกว่าเจ้าเพราะน้ำมันทอดซ้ำแน่นอนร้านนี่นะอาจจะเกิดอันตรายต่อคนแปงและคนกินตัวเจ้าเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งโรคหลอดเลือดโรคหัวใจโรคความดันโลหิตสูงคนแปงสูดดมนักๆก็เสี่ยงต่อเป็นมะเร็งปอดตัวนะเจ้าด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานสาธารณสุขเจียงใหม่แจ้งเบาะแสร้องเรียนเรื่องผลิตภัณฑ์สุขภาพสายด่วนอย 1556 เจ้าต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการเล่าข่าวเจ้านี้ดำเนินรายการโดยเจี๊ยบณัฐฤทัยทวีฤทธิ์กุลและจุ้งจ่าปวิชยามูลธานิชผลิตรายการโดยชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขต 9สวัสดียามเจ้าคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านเจ้าต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเล่าข่าวเจ้านี้โดยชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขต 9 เจ้าประจำวันนี้วันจันทร์19 พฤศจิกายน 2561 7 โมงครึ่งก็วันจันทร์ถึงศุกร์เจ้ารายการข่าวพร้อมกับการไลฟ์สดนะเจ้าทางเพจของ Love for Click Station และทักทายคุณผู้ฟังที่ฟังกันผ่านทางสถานีวิทยุใกล้บ้านนะเจ้าขอบพระคุณงามๆสำหรับผู้มีการสถานีนะเจ้าในการร่วมลิงก์สัญญาณกันในวันนี้บอกว่าจะเป็นเชียงใหม่ละปูนพะเยาเชียงรายและแม่ฮ่องสอนครบถ้วนกันเลยนะเจ้าตั้งเพแดดแซ่แล่มาแล้วเจ้าแต่เจ้าก็เย็นอยู่จมูกจุงจ่าโพสต์ Facebook จุงจ่าเป็นดีไข้หัวโอ้อันนี้ประเทศภาคเหนือนะยังบ่หนาวต้องหอดบาเดียว เอาละเจ้าจะเป็นอย่างไรต่อไปคงต้องติดตามสถานการณ์สภาพอากาศอย่างแน่นอนเจ้าแล้ววันนี้จุงไม่ได้มาคนเดียวว่าพร้อมกันกับผู้ใหญ่ใจดีเหมือนเดิมอย่างเก่าเจ้ากับสหพาณิชย์ช้อปปิ้งเซลล์ 2018 ไปยังกอยกันได้ที่สหพาณิชย์ศูนย์รวมเครื่องใช้ไฟฟ้าบุญทวันเจียงใหม่เจ้าไอเดียดีๆมีได้บ่ฮู้จบก็ถึงเรื่องแต่งบ้านต้องบุญทวันเต้าอันและสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์ชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้ากำลังจะบอกว่าวันนี้คอมเมนต์ตั้งหน้าเพจของ Love for Click Station จุงจะอ่านบัตรตัน แต่จดไว้แล้วเนอะจะไหลเนอะก็บัลล่างแหกกาไอ้เนอะตั้งใจเรดิโอเจ้าวันนี้มาตักกันคนเก้าคนแรกกันเลยบอกว่าเข้าไลฟ์สดแล้วเรียบร้อยเนอะแล้วก็ออนแอร์ตังหน้าวิทยุปกติกันแฮมตัวนะเจ้าแล้วก็มีตังวิทยุคนเมืองแจมนะเจ้าลิงก์สัญญาณแล้วเรียบร้อยเข้าติดตามชมพอกันไลฟ์สดแล้วตัวเนาะพี่สาวละปูนก็ตักเอิ้นกันมาละเนอแล้วก็ตัวหนังสือมีในบ่ ไหลเจริญไปแล้วเรียบร้อยแต่หูแต่ว่าตักกันมานะเจ้าน้องณัฐพลนะเจ้าสวัสดีวันจันทร์ครับพี่จงสวัสดีเจ้านะเจ้าแล้วก็ตั้งใจเรดิโอฝากข่าวประชาสัมพันธ์แจ้งนะเจ้าสำหรับงานแห่แค่หลวงคืนนี้มีการประกวดฮ้องเพลง
ของกำนันป้าหลวงบ้านแม่นก็ เดี๋ยวบอกแหม่มยกแหมรอบในโปรแกรมแชทไลน์ได้เลยนะเจ้าคือไหลจะเลิดเข้าไปติกอ่านปอบะเต้าบะตันเนาะช่างดอนน้ำแข็งหลอดนะเจ้ามาแล้วเรียบร้อยตั้งจงจ่ากันเข้ามาโอ้โลนะเจ้าพี่น้อยนะเจ้าพี่น้อยนกแลส่งสติกเกอร์มาตั้งกันแล้วเรียบร้อยบ้านห้องเย็นละเนอนะเจ้าอาชีรายงานจาก FM 104.75 ตั้งใจเรดิโอนะเจ้าคุณกมลวันก็มาละคุณป้อมเดชาก็มาแล้วตัวเหมือนกันโอ้มากันสนั่นปานปื้นเจอี้นะเจ้านี่วันนี้จงจ่าแจกครัวเนอร์นะเจ้าจากเพจของป้าน้อยพาเที่ยวไผจะไปแอลจังหวัดตำใกล้ตำหิมนะเจ้าวันนี้มีแจกครัวแน่นอนติดตามให้ฟังในช่วงท้ายรายการกันแล้วกันนะเจ้าปทซื้อเดี๋ยวกันเนอร์ซื้อแพ็กเกจนะเจ้าไปแอลได้รับคูปองส่วนลดกันตัวตั้งหลังมีหมายเลขนัมเบอร์ไว้ตัวนะเจ้าเพราะฉะนั้นไผมาก่อนได้ก่อนกันเลยเนอร์นะเจ้าGood morning คุณเอ็ดดี้นะเจ้าสวัสดีครับสวัสดีงามๆเลยเจ้าอันนี้ฟังลูกซิดนีย์มาเลยนะเจ้าพี่น้อยก็บอกว่าต้นขามฮ้อนขนาดเหือย้อยหงีบก็จ้าหมูวันนี้เป็นยังไงกันพ้องตักกันมาเต้าๆนะเจ้าเดี๋ยวจะมีการแรนดอมกันอย่างที่จะบอกนะเจ้านี่มีส่วนลดของเพจป้าน้อยพาเที่ยวกันตัวเดี๋ยวจุงเอิญให้ได้ฟังกันเนาะอันนี้คือตังหน้าเพจของ Love for Click Station นะเจ้าแต่ว่าวันนี้มีเรื่องราวพิเศษไหนๆก่อนไหนๆแล้วเจ้าวันพัดนี้เนี่ยเราจะมีงานบุญดีๆนะเจ้าตังเก้าของกฐินนะเจ้าไอ้ช่างเล็กเปิ้นก็เลยมีเรื่องราวดีๆมาทุกจุงจ่าได้รับทราบบอกจุงจ่าก็หาหูคิงนะเจ้าเปิ้นบอกว่ายี่หยังจะต้องวาดรูปจระเข้ในงานทอดกฐินกันตัวเปิ้นบอกว่าเมินมาละนะเจ้ามีเศรษฐีคนหนึ่งขี้จี้แม่เป็นเจ้าเป็นนายเตอะนะเจ้ามีเมียอยู่คนปะโดปะหน้าเปิดเสอะเยอะเพราะว่าได้กินข้าวนึ่งกับหัวปีตะอะเนาะอันจิ้นหมูจิ้นไก่ก็ป้อมได้กินนะเจ้าแล้วก็อันเวลาพระเนนมาบิณฑบาตนะเจ้าเศรษฐีผู้นี้กลมเกยนะเจ้าใส่บาตรทำบุญซักเตอขี้จิแต่ขี้จิว่าหมูม้ากาไก่นกจอกนะเจ้าเข้ามาเข้าเม็ดหนึ่งบดีได้หึ่งสะเด็นไปหาอันสัตว์ต่างๆเหล่านี้นะเจ้าเพราะว่าก่อนหน้านี้นะเศรษฐีผู้นี้เคยตุกยากนะเจ้าก็เลยฝังใจไว้ว่าพอเนอก่อนข้ามีวันหนึ่งข้าตึงบ่ฮื้อได้สะเด็นไปตังสักสตังแดงเดียวกันเลยนะเจ้าทีนี้เมื่อร่ำเมื่อรวยแล้วบ่ก็เลยคิดจิเพราะว่าอยากจะปิกไปตุกแหมโยกแหมรอบหนึ่งแต่เมียเปิ้นก็ดีนะปฏิบัติพัดวีอย่างดีแต่ว่าเศรษฐีผู้นี้ก็บอกว่ามันได้มันมาพอมากอยข้านี่นะสีถ้ามันจะเอาสมบัติข้าไปกะอีเศรษฐีก็เลยเอาสมบัติที่มีตึงโม่ตึงมวลนะเจ้าไปฝังไว้ที่ตีนขั้นใดแม่กันกับแม่น้ำนะเจ้าทีนี้ด้วยความที่ขี้ขางขนาดนักนะเจ้าอันมาใจคืนหนึ่งหลายยกหลายรอบแล้วมีอยู่หั่นคืนนึงเจ้าคุณมาฟังเดือนมันมืดไปอย่าบ่เนาะเดือนบ่แจ้งบ่ตานี่เป่งกำเตือนเนี่ยนะเปิ้นก็เตวลงขั้นใดมาซ้ำงมซ้ำเนี่ยขั้นว่าพะเลิศโต๊ะขั้นใดเฮ้ยเจ้าข้าคุณผู้ฟังเจ้าหัวปากสูดลงอันแม่น้ำลำห้วยเพราะบ่เหลือละเมียมาเซาะตัวหาก็ปรากฏว่าได้เสียชีวิตไปแล้วเรียบร้อยนะเจ้าเมียก็ให้หอนวอนตุกเนาะทีนี้อันในที่สุดแล้วก็ไปเกิดเป็นจระเข้เจ้าคุณผู้ฟังเว้นไหวไตเกิดไหวไปไหวมาอยู่แต่หมู่ห้าคือบ่ไปตังใดยกเว้นตีนขั้นใดนั่นนะทีนี้ก็เขาไปเข้าฝันเมียก็ว่าเนี่ยใดจะเฮือผัวข้าได้บุญได้กุศลเนี่ยนะเจ้าอันก็เลยบอกว่าเปิ้นก็เลยไปอันปรึกษาสัปอันปัญญางเนาะไปหาตุหาเจ้าก็เลยบอกอันเอาเฮามาอันทำตั้งกองกฐินอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ผัวสุเตอร์น่ะเปิ้นก็เลยตั้งขบวนกฐินตั้งม่วนงานสันแล้วเนาะคุณผู้ฟังเจ้าก็หวังได้จะให้เศรษฐีได้บุญสุนทานจระเข้ว่ายน้ำนำหน้าญาติสนิทมิตรสหายกันไปนะเจ้าแต่ด้วยความตี้วัดยังอยู่แหมไก่จระเข้ก็คุณผู้ฟังก็เลยขอสั่งเสียว่าทางเมียทางญาติว่าอันวาดหูปข้าไปเตอะข้าว่ายน้ำไปบะลูกละเนออันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะเจ้าว่ายี่หยังเปิ้นจะต้องวาดรูปจระเข้เวลามีงานกฐินอันนี้จงจาก็หาหูคิงเนี่ยนะเจ้าขอบคุณไอ้ช่างเล็กนักเลยเนออันเอิญกันมาแล้วเรียบร้อยนะเจ้าในเรื่องราวดีๆมีภาพการ์ตูนแบบแม่นางสีเวยมึงให้ได้พอกันตัวงามเหมาะขนาดเลยแล้วก็ตอนนี้โชว์ตั้งหน้าเพจกันแล้วเรียบร้อยนะเจ้า 89.25 วิทยุคนทักดีอำเภอฮอดมาแล้วเนอฮับสัญญาณชัดเจนดีนะเจ้าและก็ไอ้อาชีบอกว่างานประเพณีแห่แค่หลวงของอำเภอบ้านห้องนะเจ้า1เดียวในล้านนาแล้วก็1เดียวในประเทศเนี่ย
18-19ซาวเจ้าแต่คืนนี้จัดมาละคืนนี้ก็จะจัดแหมนะเจ้าแล้วเป็นคืนท่น2ของงานกันตัวเจ้าก็จะมีการประกวดบนเวทีใหญ่นั่นก็คือการประกวดฮ้องเพลงลูกทุ่งของชมรมกำนันป้าหลวงบ้านนั่นไงว่าละแล้วก็มีอันการประกวดฮ้องเพลงแล้วก็พร้อมกันกับหางเครื่องกันตัวเนอร์บอกกันมาแล้วเรียบร้อยจุ้งกับเอิญให้แล้วเรียบร้อยเจ้าวันนี้สนันปันปืน 89.0 ได้หลวงแจงดาวก็มาแล้วตัวเหมือนกัน 94.75 นักบุญขุนขาวฮอดมาแล้วขอบคุณจัดนักเลยนะจ๊ะอันนี้ก็คือแต่ละเรื่องแต่ละราวที่เกิดขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นเขียนคอมเมนต์มาใต้ๆนะจ๊ะบัดเดี๋ยวนี้ต้องจะท่ากอยแจกกันอยู่อันข้อมูลดีๆจากเพจของป้าน้อยพาเที่ยวนะจ๊ะจากบริษัทวินทราเวลแอนด์ทัวร์เนาะอันนี้ก็เป็นการจัดทัวร์ดีๆแล้วเปิ้ลฮือกิฟต์วอเชอร์มาตัวเป็นหน้าฮักขนาดเลย เรื่องราวเล่ากันไปแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะแล้วก็งานทอดกฐินจะมีวันพัดนิเนอร์22นะจ๊ะบ่ายโมงเป็นต้นไปแต่เจ้าจีตีตาปากันไปแต่งดาเข้าครัวแต่งต้นกฐินนะจ๊ะก็จะมีดนตรีให้ได้ฟังกับสนันปันปืนกันเลยเนอร์ไอช่างเล็กแจ้งเอิญมานะเจ้าสภาพอากาศกันเลยเจ้าคุณผู้ฟังบัดเดี๋ยวนี้ภาคเหนือของเฮายังคงมีอากาศเย็นในตอนเมื่อเช้านะเจ้าแล้วก็มีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่บ่ฮอดบ่ตึงไปตั้งใดเตอเนอร์นะยังมีฝนตกกันอยู่ส่วนนักแล้วอยู่บริเวณตากพิจิตรสุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์ตากแล้วก็หมดละนะจ๊ะนึกว่ามีแหม อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดนะจ๊ะ21ถึง23องศาและเฉลี่ยสูงสุด32ถึง35องศาส่วนยอดดอยนะจ๊ะมีอากาศหนาวเลยเนอะ9ถึง16องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วลม10ถึง30กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะจ๊ะแล้วก็วันนี้วันพุธวันฮือติดตื่นเนื่องกันตัวเพราะว่าฝนฟ้าคะนอง20%ถึง30การแหมยังมีฝนตกกันอยู่ยอดดอยอากาศหนาวอุณหภูมิเฉลี่ย9ถึง15องศานะจ๊ะแล้วก็อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุด22ถึง24องศาอันนี้ภาคเหนือโดยทั่วไปเนาะแล้วก็วันพัดวันศุกร์วันเสาร์นะจ๊ะฝนฟ้าคะนอง10%ถึง20%ของพื้นที่และหลังจากหั่นเนี่ยนะจ๊ะอุณหภูมิก็จะลดน้อยลงประมาณ3องศายอดดอยยังคงมีอากาศหนาวกันอยู่เพราะฉะนั้นห่วงเวลาของติดนี้มีตึงฝนตกมีตึงอุณหภูมิลดลงเกียมเนื้อเกียมตัวกันเฮ้ดีๆตัวนะเจ้าว่าก็ว่ากันบะเสี่ยงกันกำเตื้อแต่ว่าเมื่อแรงนี่ตอนสักประมาณ4 โมงแรงนะเจ้าอีแม่ไปจากหญ้า หล่นเข้ามาตัดฟ้าห้องขะลึ่งว่ะแล้วก็มีตาเจ้าคุณผู้ฟังยังบะเสี่ยงเตื้อก็มีพายุฝนฟ้าคะนองเป็นบริเวณกว้างในเขตพื้นที่อำเภอแม่ริมเจ้าลงนันเตจ้าว่าได้พ่องเปียก่อมหุนเนาะบ่าย35 นาทีของตะวันนี้นะเจ้าพายุฝนฟ้าคะนองในพื้นที่ของอำเภอแม่ริมมีหลายตำบลนะเจ้าฝนตกลงมาจัดหนักแล้วก็มีลมพายุปัดไปโยกนะเจ้าซัมตี้ก็มีรายงานเปล่าว่ามีทางแดดทางฝนในเตื้อเดียวกันเลยฝนก็ตกแดดก็ออกเนี่ยนะแล้วก็หลังจากที่ทิ้งช่วงไปเมื่อนานหลายวันก็มีความจุ่มเกิดขึ้นเนาะแต่ก็ส่งผลกระทบต่ออันเจ้าให้เจ้านาเนี่ยเจ้าเปิ้นเกี่ยวเข้าแล้วก็เอาไปตากแดดไว้แล้วเรียบร้อยโอ้ยเก็บบัตันซัมตี้ก็ได้รับความเสียหายกันนะเจ้าเพราะว่าอันสีถ้าจะหมดหน้าฝนไปแล้วแต่ก็จะมีหยาดมาเป็นตี้เนาะส่วนทางกรมอุตุนิยมวิทยาจากส่วนกลางเปิ้นก็รายงานว่ามีพายุ Depression ไทราจีที่จะจ่อเข้ามาในประเทศไทยแต่ว่าจะเกิดเหตุกับต่างภาคใต้เพราะฉะนั้นต่างใต้นะในช่วง 2-3 วันนี้ก็จะมีพายุฝนฟ้าคะนองที่ค่อนข้างจัดหนักอาจจะเสี่ยงนะเจ้าต่อน้ำท่วมอาจจะเสี่ยงต่อคลื่นลมในทะเลที่สูงขึ้นขนาดหนักกันเลยเนาะขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาหนักเลยนะเจ้านอกเหนือจากฝนตกแล้วนะเจ้ายังมีไฟไหม้ร้านอาหารติมอนแจมนะเจ้าแหล่งท่องเที่ยวจืดดังตีอำเภอแม่ริมโอ้ยแม่เป็นเจ้าทางด้านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปองแยงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่รายงานว่า5 โมงครึ่งแรงได้เกิดเหตุไฟไหม้บริเวณร้านอาหารตีม่อนแจมนะเจ้าสถานที่ท่องเที่ยวเนาะได้รับความเสียหายเสี่ยงหลังเลยเนอในเบื้องต้นนะเจ้าเปิ้นก็ได้รับแจ้งจากองค์การบริหารส่วนตำบลปองแยงได้จัดรถนะเจ้าต่างน้ำขึ้นไปประมาณ800 ลิตรเนาะแล้วก็รถดับเพลิงต่างน้ำกว่า 6,000 ลิตรเข้าไปสกัดเกิ้งบ่ฮืดลุกลามไปยังอาคารตั้งข้างนะเจ้าส่วนสาเหตุและก็มูลค่าความเสียหายยังบ่ฮู้แน่ชัดเจอสีถ้าจะต้องกวดเช็คกวดสอบแหมยกหนึ่งทีนี้ข่าวจากทางส่วนกลางนะเจ้าแจ้งเอิ้นมาว่าอันมีไฟไหม้เนี่ยเนาะที่ร้านอาหารแล้วก็ร้านกาแฟของอำเภอม่อนแจ่มสถานที่ท่องเที่ยวได้รับความเสียหายทีนี้จากการกวดเช็คกวดสอบนะเจ้ามีส่วนของเป็นแก๊สระเบิด
อันนี้เรามาแน่ใจคงต้องเช็คข่าวพามยกแหมรอบหนึ่งทีนี้จากทางส่วนกลางแล้วก็ข่าวจากส่วนท้องถิ่นนะเจ้าแจ้งมาประมาณนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวคงจะมีความคืบหน้ากันต่อเนื่องต่อไประมัดระวังกันตัวนะเจ้าถ้าเกิดว่าแก๊สนะอย่างที่จงจ่าบอกไฟไหม้มีหลากหลายรูปแบบบอกว่าจะเป็นไฟฟ้าลัดวงจรนะเจ้าใส่ฟืนใส่ไฟเก็บกวดเช็คกันให้ดีๆอันใดมันเก่าแล้วปลั๊กไฟมันสีถ้าจะเต็กบอกค่อยออกแล้วก็ว่าจะได้นะเจ้าเปลี่ยนเหี่ยให้เรียบร้อยแต่เนาะจะออกไปนอกบ้านนอกจองถอดปลั๊กกันเหี่ยให้เบ็ดเสร็จนะเจ้าบดีสวะไว้ละไว้นะคุณผู้ฟังเนอะอาจจะเกิดเหตุกันได้บอกว่าจะดังฟืนดังไฟบอกว่าจะใจแก๊สกายอย่างการนะเจ้าเกิดเหตุได้หลากหลายรูปแบบเพราะฉะนั้นขอให้ระมัดระวังกันกู้กระเบียดนิ้วกันตัวนะเจ้าเรื่องฟืนเรื่องไฟเนาะ7:47 นาทีเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนยับเอเย่นค้ายาบ้ารายใหญ่กลางหมู่บ้านทุ่งกองมูจังหวัดแม่ฮ่องสอนปะว่าก้ามาเมินแล้วเจ้าคุณผู้ฟังเมื่อตะวันวานนี้ตอน 8 โมงเมื่อไงเจ้าโดยการอำนวยการของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเนาะเปิ้นก็ได้รวบตัวนายขานเจ้าซึ่งมีของกลางยาเสพติดนักโทษประเภทที่1เม็ดแอมเฟตามีนหรือว่ายาบ้า 1,130 เม็ดโทรศัพท์มือถือ1เครื่องสตางค์ 100,000 บาทเป็นสตางค์ที่ใช้ในการล่อซื้อรถเครื่อง1คันเจ้าคุณผู้ฟังโดยกล่าวหาว่ามียาเสพติดนักโทษประเภทที่1เม็ดแอมเฟตามีนไว้ในความครอบครองเนาะสถานที่ที่เกิดเหตุอยู่บริเวณสวนใต้หมู่บ้านแมะกันกับไปเฮโอบ้านทุ่งกองมูหมู่ที่3ตำบลปางหมู่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีต่อเนื่องกันต่อไปแต่กี้นี่ปันป่ายเม็ดเจ้ามาถึงหลักล้านกันพ่องคุณผู้ฟังภาค5เปิ้นก็รวบวัยรุ่นลักลอบลำเลียงยาเสพติดพร้อมของกลางยาบ้า1 ล้านเม็ดกันเลยเจ้าอันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่17ที่ผ่านมาเนาะเมื่อตอนประมาณ 4 ทุ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าแล้วก็ไปถึงชุดสกัดกั้นยาเสพติดเนาะแล้วก็ในงานที่เกี่ยวข้องเข้าทำการรวบตัวผู้ต้องหาก็คือนายเทวินอายุ23เป็นเจ้าตำบลปิงโกงอำเภอเจียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นายนพดลอายุ22เป็นเจ้าตำบลสันสลีอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเจียงไฮ้เจ้ามีของกลางก็คือยาบ้าเม็ดมนแบนแล้วก็สีส้มป่นเขียวมีอักษรภาษาอังกฤษนะเจ้าประทับตาบนเม็ดยาเป็นตัว W กับ Y นะเจ้าซุกยัดยูอยู่ในซองพลาสติกสีฟ้าแล้วก็สีดำชนิดแบบถุงแต๊บๆอะเจ้าที่มันเป็นถุงเปิดปิดอะถุงซิปเนี่ยเนาะก็ถุงละประมาณ200เม็ดมัดปอกันเป็นห่อละ10ถุงหุ้มด้วยกระดาษสาประทับสัญลักษณ์เลข9 3ตัวแหมตัวแล้วก็นับไปนับมาเนี่ยนะเจ้า500มัด1 ล้านเม็ดเปิ้นก็ยึดไว้แล้วเรียบร้อยพร้อมดำเนินคดีกันต่อเนื่องต่อไปนอกเหนือจากยาบ้าแล้วเนี่ยนะเจ้ายังมีรถกระบะ1การรถเครื่อง1การโทรศัพท์1เครื่องแล้วก็มีข้อกล่าวหาไปเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยเนาะโอ้เปิ้นเอามาเป็นกองแม่เป็นเจ้าเป็นนายล้านเม็ดใจบดีแต่ว่าบอกว่าจะรายใหญ่รายน้อยนะเจ้านักหนาป่าปั้นกันแต่เพราะฉะนั้นแล้วก็พอกอยลูกหลานตาเต้าของเฮาให้ดีๆตัวกันแล้วกันนะเจ้าทักทายคุณอุทัยนะเจ้าส่งสติกเกอร์มาแล้วเรียบร้อยเนาะบอกว่าสวัสดีครับจุ้งจาวันนี้อย่างมาหน้าฮักมได้หน้าฮักวันนี้วันเดียวนะเจ้าหน้าฮักตึงวันเลยเนาะ ขอบคุณงามๆเจ้าคุณสถาพรสวัสดีครับพี่จุ้งอยากให้ฮื้นลำปางลิงก์รายการจะอีสักคืนเอาละเดี๋ยวจะเอิ้นตังเดียวกันเนอร์ท่านประธานชมรมนะเจ้าคุณเจี๊ยบนฤทัยว่าตังลำปางจะห่วมลิงก์สัญญาณจะอีก่อเนี่ยเนาะฝากคุณสถาพรตัวกันแล้วกันตังลำปางเป็นจะได้กันพ่องสบายดีก่ออากาศเป็นจะได้นะเจ้าเอิ้นกันมาตัวจ้องจะมีจมูกที่ลำปางเปิดเลิกเปิดเตยเลยนะเพราะว่าเฮียนจบที่ฮันเนี่ยเนาะเพราะฉะนั้นแล้วฝากกันไว้ตัวเจ้ามาพดยัง7:51 นาทีข่าวสารบริการก็มาไว้ว่องแต่ว่าละข่าวจ้องจะมาแล้วและยังประเดี๋ยวนี้อุบัติเหตุสักน้อยก่อนเจ้าก่อนที่จะไปยังข่าวสารบริการเนาะสีถ้าจะเมาเจ้าหนุ่มคนนี้เปียปิกอัพมาครับนะเจ้าแซงรถเครื่องแล้วก็รถเก๋งส่วนต่างมาเส้นตกข้างต่างสีถ้าจะแซงแบบป้นเอาเกิดอย่างกันขึ้นอันนี้5 โมงเกิงแรงของตะวันวานนี้นะเจ้าที่สถานีตำรวจภูธรสูงเม่นจังหวัดแปะได้รับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุนะเจ้าขึ้นที่ถนนสายบ้านเหล่าสูงเม่นคลองชลประทานปั้งข้างโรงเรียนสูงเม่นชนูปถัมภ์หมู่ที่10ตำบลดอนมูลเจ้ามีคนได้รับบาดเจ็บติดอยู่ในรถตัวหลังจากที่ได้รับทราบแล้วก็ไปกดเช็คตรวจสอบถนนตั้งเข้าหมู่บ้านเนี่ยนะคุณผู้ฟังบัจใจซุปเปอร์ไฮเวย์แต่อย่างใดกลางต้มแหมตัวมีรถปิกอัพกันหนึ่งนะเจ้าจอดขวางอยู่ตั้งหน้ารถแล้วก็คนขับเนี่ยอาการมึงมังขี้หามาเป็นโยกเนี่ยนะเจ้าเนาะก็เลยได้ช่วยกันป
ปาออกมาหูจื้อในทศพลอายุ19นะเจ้าได้รับบาดเจ็บเนอแล้วก็ห่างไปสักน้อยมีรถเก๋งนึ่งกันนะเจ้าหน้ารถอยู่ยอบอยู่ยีในรถที่นั่งคนขับปะนางสาวธัญทรเป็นคนเพชรบุรีอันนี้ได้รับบาดเจ็บขาตังขวาหักนะเจ้าเปิ้นนำตัวส่งยาไปแล้วเรียบร้อยแล้วก็นอกจากนี้ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บสักเล็กสักน้อยติดโดยสารมาด้วยกันก่อเบื้องต้นนะเจ้าฝ่ายแม่หญิงที่ขับรถเก๋งบอกว่าปาญาติไปงานแต่งงานบ้านเจ้าหมู่นะเจ้าแล้วก็วันนี้ป่ามาแอลจังหวัดน่านแล้วก็จะมาอันแวะกินข้าวขณะที่เดินทางจากปิกมาเติงฮอดที่เกิดเหตุนะเจ้ารถปิกอัพกันนี้แซงรถเครื่องแล้วก็เสียหลักปุ่งเข้ามาคือแซงแบบป้นเนาะคุณผู้ฟังก็เลยเกิดเหตุกันจนได้แต่ในที่สุดแล้วคนขับรถปิกอัพผู้แซงนั่นนะเจ้ามีสาบขี้หากันตัวอู้ก็บอกหูเรื่องมึงมังอ้าวอาจจะโดนกันไปนะเจ้าก่อนที่จะไปยังข่าวสารบริการ12ล้านคนเชียงใหม่ได้แล้วเรียบร้อยปอกาหารอาหารตามสั่งที่จอมตองเป็นเศรษฐีถูกหวยกันไปแล้วเจ้าอ้าวเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาขอแสดงความยินดีตัวกันแล้วกันนะเจ้า2 ใบคุณผู้ฟังกับงวดที่ผ่านมาเนี่ยเนาะ989903เจ้าหน้าที่เปิ้นก็ได้ฮับจิแจ้งแล้วเรียบร้อยลงบันทึกประจำวันนะเจ้าเปิ้นบอกว่ามีอาชีพเปิดร้านขายอาหารตามสั่งซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจากแม่ค้าแผงหวยตามปกติที่อยู่ใกล้บ้านนะเจ้าก็หมายว่าจะถูกสักกำเตอะนะแต่บดีก็ถูกแล้วเนาะก็แสดงความยินดีกันแหมตัวว่าแต่ว่าดีจะขายกับข้าวแหมอยู่ก็ได้ แล้วเจ้าข่าวสารบริการขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีกันก่อนเลยสำหรับยกเก้ายกแรกสหพาณิชย์เจ้ากับช้อปปิ้งเซลล์2018ซื้อครัวตึงเตื้อจ่ายสตางค์ตึงเตื้อกุ้มราคากุ้มกาที่ซื้อไปนะเจ้าของดีมีคุณภาพต้องไปแยงกอยพอซื้อของใหม่ที่ไหนก็เหมือนกันหมดเนาะแต่คุณผู้ฟังเจ้าเปิ้นขนส่งให้ฟรีเปิ้นติดตั้งให้ฟรีและบริการหลังการขายที่ไว้ใจได้ดีเลยเจ้าบัดถ้ากึดนักคุณผู้ฟังไปกันที่นี่ช้อปปิ้งเซลล์ที่สหพาณิชย์บริการไปนึ่งคุณภาพไปเลิศต้องสหพาณิชย์ต่ออันขอบคุณงามๆเลยนะเจ้าเนอร์และก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะเจ้า0532209999นะเจ้าพูดกันมาที่บุญถาวรเจียงใหม่เจ้าไอเดียดีๆมีได้บอกหูจบเนอร์ก็ถึงเรื่องแปลงบ้านต้องบุญถาวรเต้าอันมีตึงตั๋วเครื่องบินมีตึงทองคำนะเจ้าสำหรับการซื้อข้าวซื้อขวดแล้วเรียบร้อยมีของแถมจัดหนักจะอีเพราะฉะนั้นฝากกันไว้ตัวเนอร์บุญถาวรเจียงใหม่ไอเดียดีๆมีได้บอกหูจบนะเจ้า0531050099สมาคมชาปนกิจสงเคราะห์ชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่หลังจากที่ฮับหูฮับทราบแล้วนะจ๊ะบอกว่าจะเป็นที่ตั้งบอกว่าจะเป็นวัตถุประสงค์ของการจะตั้งสมาคมกันขึ้นมาและแน่นอนว่ายังมีข้อคำถามอื่นๆที่คุณผู้ฟังอยากให้ฮับหูฮับทราบว่าถ้าเราเป็นสมาชิกสมาคมแล้วเรียบร้อยเกิดเหตุนะจ๊ะอันครอบครัวของเฮามีไผคนใดคนหนึ่งที่เป็นสมาชิกก็สูญเสียชีวิตกันไปจะเนี่ยจะใดกันดีแน่เนาะก็ต้องเปิ้นก็จะมีการเอาสตังค์การสมาชิกไปร่วมกับกิจกรรมของชาปนกิจสงเคราะห์กันไปอันนี้เป็นที่ฮับหูฮับทราบกันเป็นอย่างดีและถ้าเกิดว่าไผต้องการเป็นสมาชิกสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม0532975001นะเจ้าและถ้าเกิดว่าอยู่ในพื้นที่อำเภอฮอดเฮาสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะจ๊ะกับผู้ที่จะสามารถให้คำตอบได้นั่นก็คือคุณสุภาพนะเจ้า0899988370ตังเวียงแหงนะเจ้าคุณจินตนา0811680922ตังอำเภอฝางนะเจ้าติดต่อคุณพรที่ว่าได้เลย0850349028หรือจะเป็นตังแม่อายนะเจ้าคุณอินจันทร์0806769440นะเจ้ากับสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์ชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่วันพัดนี้บ่ได้ลืมนะเจ้าสำหรับงานทอดกฐินของเฮาเนาะโดยมีไอ้ช่างเล็กเป็นเก้าเป็นกิมนะเจ้าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่สถานีวิทยุใกล้บ้านถ้าเกิดว่าไผจะทำบุญกันตัวนะคุณผู้ฟังเนอร์มีเรื่องราวดีๆฝากแจ้งเอิ้นกันมาและพลาดกันมาได้นะเจ้าสำหรับที่นี่มีเรื่องประกาศจากสำนักวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ในเรื่องของระเบียบและกฎหลักเกณฑ์ของการประกวดสะเปาเชียงใหม่นะเจ้าซึ่งสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดร่วมกันกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดและก็ชุมชนสันทรายต้นกอกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่จะกิจกรรมส่งเสริมสืบสารวัฒนธรรมประเพณีล่องสะเปาเดือนยี่เป่งนะเจ้าภายใต้โครงการสืบสารประเพณีลอยกระทงประจำปีนี้วันติดที่วันติดที่25เจ้าชุมชนบ้านสันทรายต้นกอกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เนอเป็นการอนุรักษ์สิ่งดีๆบ่เฉพาะก้าวว่าคืนวันที่22เต้าอันนะเจ้าหลากหลายที่หลากหลายต่างจังหวัดติดนี้สุดติดนะสำหรับเรื่องของ
ประเพณียี่เป่งเนี่ยนะเนาะเดี๋ยววันพวกจะเอิ้นเฮ้อได้รับทราบแหมยกแหมรอบนึงละเจ้าเอาละอันสำหรับท่านที่เขียนคอมเมนต์นะเจ้ามาตั้งหน้าเพจของ Love for Click Station ต้องจะมีบัตรหรือกิฟต์วอลเชอร์นะเจ้ามีส่วนลดถึง500 บาทอันสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะเจ้าที่เพจของป้าน้อยพาเที่ยวหรือบริษัทวินทราเวลแอนด์ทัวร์นะเจ้าต้องจะขึ้นฮื้อแล้วสำหรับหมายเลขโทรศัพท์นะเจ้าอยู่ตั้งหน้าเนี่ยเนาะคูปองนี้สามารถใช้ได้ถึงวันที่31 มีนาคมเดี๋ยวก่อนเนอแม่นก่อเพราะฉะนั้นแล้วเข้าใจไปติดต่อเฮียประเดี๋ยวนี้แม่นละเจ้าใจได้ถึง31 มีนาคมไผ่ที่ใครไปแอลนะเจ้าต่างประเทศไผ่ที่เขียนคอมเมนต์กันเข้ามาเขียนต่อเนื่องนะเจ้าจงจาฮึ่งเวลาจนถึง 9 โมงเมื่อไงปอนเนอร์สำหรับไผ่ที่ตักกันเข้ามาทางเพจของ Love for Click Stationจงจาแค่ยาไข้หูว่าวันนี้จงจาจั่วหัวเรื่องข่าวอะหยังจงจาจั่วหัวเรื่องข่าวอะหยังนะเจ้าแล้วก็อันแฮชแท็กกันตัวเนอร์ป้าน้อยพาเที่ยวเองนะเจ้าและถ้าเกิดว่าไผ่ตอบมาถูกต้องนี่นะฮับกันไปเลยสำหรับกิฟต์วอลเชอร์หมายเลขหลังบัตร031เจ้าหมายเลขหลังบัตร031เนอไผ่ไข้หูข้อมูลเรื่องราวต่างๆนะเจ้าเข้าไปที่เพจของป้าน้อยพาเที่ยวกันได้เลยอ้าวละอันเข้าสู่ช่วงท้ายของรายการข่าวสารบริการมีที่ไหนนะจ้องจ้าบัตรตันแต่เจ้าวันนี้อุกหนาขนาดเลยเนอะเดี๋ยววันพุธมาแหมยกแหมรอบหนึ่งแต่ได้เอิ้นเรื่องงานกฐินได้เอิ้นเรื่องล่องสเปาแล้วเรียบร้อยเดี๋ยววันพุธมาไง7 โมงครึ่งจ้องจ้ามารายงานตัวกันแหมใหม่นะเจ้าขอบพระคุณผู้อำนวยการสถานีในการร่วมลิงก์สัญญาณขอบพระคุณคุณผู้ฟังสำหรับการติดตามรับฟังขอบคุณที่ตักเอิ้นกันเข้ามาตั้งหน้าเพจของ Love for Click Station นะเจ้ามีความสุขทุกท่านทุกภารกิจ กำบ่เก่าเล่าไว้จาก FM 91.0 มวลชนคนแม่ริมบดีอวดสูงเหลือป่อเหลือแม่บดีอวดแก่กว่าอาจารย์นะเจ้าเป็นสุภาษิตที่สอนให้คนมีความเคารพนับถือคนที่ได้ชื่อว่าป่อว่าแม่ครูบาอาจารย์เพราะว่าท่านแล้วท่านเป็นผู้มีพระคุณแล้วก็มีประสบการณ์นักเหลือเห่าขอบพระคุณอาจารย์ขอบพระคุณป้อแม่ขอบพระคุณคุณพ่อฟังวันนี้เวลาเสี่ยงแล้วปิกละเนอร์พี่เจี๊ยบณฤทัยทวิทย์กุลและจงสาวปวิชยาร่ำลาสวัสดีเจ้าเวลา 8 นาฬิกาประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทยเป็นประชารัฐว่าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยไทยล้วนหมายรักสมันที่ไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่กล้าเอกราชจะไม่ให้ใครคุกคีสละเรือทุกอย่างเป็นทางไว้ถ้าเดินประเทศชาติไทยต้องเวทีชัยชโยคอยส่งใจให้คุณอยู่ตรงนี้ทุกเวลาเมื่อคุณหมุนมาก็จะพบ สถานีเพลงรักของคนเชียงใหม่ Love OK Click Station 96.75 MHz ผลิตสื่อโฆษณาทั้งภาพและเสียงณอาคาร Click One Station 4 แยกหนองหอยสิริวัฒนานุเวศเมืองเชียงใหม่ 053-016-348 www.loveokcmi.com มีกันอยู่เสมอไม่ว่าเมื่อไรแค่เพียงคลิกมาโอเคคลิก
ต่อไปพบกับข่าวต้นชั่วโมงนำเสนอข่าวโดยทีมงาน